สูงขึ้นแล้วก็เดินอ้อมหลังเขาอย่าไปเดินสวนหน้าเขาเลยเขาถ่ายอยู่เดินอ้อมหลังเขาแล้วคุณไปยืนตรงนั้นสวยมันจะภาพเลยยกขึ้นค่อยๆ